เกิลทำบ้าอะไร เย่มาเล่นอะไรดีล่ะเล่นแมปไทยสกายสตอรี่ไม่เอา เล่นแมปไหนอ่ะเอาเล่นแมปจีก็ได้เร็วโอเคเข้าย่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 า
ยาอือยาอืออ้าอือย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 าอืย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 าอืเกิดตรงนี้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 ตรงนี้เกิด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 นี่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 โอ้ยเดลซ่าใช้ Wi-Fi หรือเปล่าว้าวคนหัวโลนนะ
โอ้ยใครเนี่ยใครกันนะมาทำอะไรกันนี่จะใครขอเป็นเพื่อนกับเราอ่ะมันมีคนไลน์มาขอเป็นเพื่อนกับเราอ่ะเนี่ยดูดิคนนี้ขอเป็นเพื่อนกับเราโอเคก็แล้วกันคนนี้หรอขอเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ
มีทรงผมอะไรแบบฟรีบ้างเนี่ยอยากได้ทรงผมแบบฟรีอ่ะผมแบบน้ำชา80 เองโอ้ยผมเดมโบอีกแล้วผมเดมโบผมไฟผมที่เราชอบมากที่สุดก็คือเดี๋ยวหาก่อนนะนี่ไงผมเนี้ยเลยรู้สึกว่ามันจะ Amazing มากอะเหมือนพี่นุ้ยอะพี่นุ้ยก็ใส่ทรงผมแบบเนี้ยทรงผมแบบเนี้ยมันน่ารักก็ชอบอยู่อะแต่มันราคา50 บาทเรามีแค่0เพิ่งเล่นครั้งแรกอะรูบอกกว่าจะได้เล่นเนาะรูบอกอันนี้เราจะเป็นเครื่องประดับของหน้าตายังไม่มีเลยเครื่องประดับของหน้าตาทรงผมยังไม่มีอันนี้น่าจะเป็นหัวเนาะเฮ้ยมีหัวแบบฟรีให้เราด้วยนี่น่าจะเป็นแบบโอ้ไม่กันแบบสี่เหลี่ยมน่าจะแปลกที่สุดอะแต่ก็เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับมากโอเคหัวมีนิดเดียวนี่คือหน้าตามีหลายแบบอะแต่พี่นุ้ยใช้หน้าตานี้เลยก็คือเราชอบหน้าตานี้มากที่สุดเลยยูแต่ราคากี่บาท12 บาทราคาถูกแล้วเนี่ยราคาใดที่ถูกที่สุดอยู่บอกเลยก็แบบฟรีนี่แหละแบบฟรีคือถูกแน่แล้วก็อันเนี้ยแบบเดโบถูกที่สุดสุดแพงอันนี้ก็แพงอันนี้แพงที่สุดโอ้เป็นพันเลยแบบนี้อันนี้คือหัวเนาะก็ดูหัวเลยทรงผมเนี่ยทรงผมมากทรงผมน้ำชาก็มีพี่น้ำชาใส่ทรงผมสีชมพูใส่ลงไปข้างล่างในลูกดูไฟจะช็อตตีนเลยไฟดูดตีนเลยนะสายไฟเนี่ยต่อไปราคาถูก
ลิงตุยงตุ